เขื่อนน้ำอูลนะคะที่สกลนครยังคงล้นความจุค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งพร่องน้ำออกเพื่อรองรับฝนที่กำลังจะตกลงมาใหม่จากอิทธิพลพายุอีกระลอกค่ะสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสกลนครขณะนี้มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากฝนที่ตกลงมาน้อยลงประกอบกับเจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำเพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมซ้ำรอยปีที่ผ่านมาขณะที่ปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูลยังคงมีปริมาณที่สูงขึ้นเนื่องจากมีฝนตกลงมาเหนือเขื่อนน้ำอูลทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนน้ำอูล4 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยขณะนี้เขื่อนน้ำอูลมีปริมาณน้ำ534 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่ายังมีปริมาณน้ำเกินความจุเขื่อนอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายน้ำออกทั้งนี้โครงการชลประทานสกลนครได้เร่งพร่องน้ำออกมามากที่สุดเพื่อเตรียมรองรับปริมาณน้ำที่จะเพิ่มเข้ามาซึ่งคาดว่าจะมีพายุอีกหลายลูกในช่วงฤดูฝนนี้ทั้งนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ 14-17 สิงหาคม 2561จังหวัดสกลนครจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 60%จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มไว้ด้วยสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ติดริมแม่น้ำโขงขอให้ระวังน้ำที่ล้นตลิ่งและเตรียมป้องกันภัยจากภาวะน้ำท่วมไว้ด้วยและให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ